อบแต่งตัวอันนี้สำคัญแต่อยากอินเทรนด์ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแบบไลฟ์สไตล์อันนี้สำคัญกว่างั้นคงต้องพึ่งกูรูมืออาชีพแล้วล่ะค่ะอันนี้สำคัญที่สุดพบกับเราสองคนผมเจี๊ยบเอกมลอัฐกมลแฟชั่นสไตลิสต์ครับและกุ้งธัญพรศรีเสนใน101 Style โต๊ะข่าววาไรตี้แนว How to ทุกวันอาทิตย์บ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ที่นี่ FM 101แล้วเจอกันนะครับผลิตโดย VR1 Marketing Communication จำกัด